ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเนี่ยได้แถลงนโยบายประจำปีในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับโดยบอกว่าเวลานี้ตะวันตกนั้นกำลังลากรัสเซียเข้าสู่การแข่งขันการสะสมอาวุธแล้วก็เตือนไปยังตะวันตกนะครับว่าอย่าส่งทหารไปยูเครนเพราะผลที่ตามมานั้นจากการตัดสินใจเช่นนั้นอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมทางด้านปูตินบอกว่าปัจจุบันนั้นรัสเซียก็มีอาวุธที่จะโจมตีเป้าหมายในดินแดนของยุโรปได้ปูตินบอกว่าทั้งหมดนี้คือความเสี่ยงที่จะทำให้ก่อให้เกิดเรื่องของการต่อสู้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์และการทำลายอารยธรรมของพวกเขาเข้าใจหรือไม่อย่างไรปูตินพูดเนี่ยหลังจากที่เอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสนั้นเนี่ยกล่าวไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าไม่ตัดความเป็นไปได้ในการส่งทหารนาโต้ไปยังยูเครนซึ่งหลังจากนั้นสมาชิกหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษเยอรมนีต่างก็ออกมาปฏิเสธแนวคิดของเอ็มมานูเอลมาครงนะครับสิ่งที่มาครงนั้นพูดเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมีทั้งหมดอยู่5ประเด็นใหญ่ด้วยกันประเด็นแรกนั้นบอกว่ารัสเซียเนี่ยจะเอาชนะความพยายามที่จะถูกกำจัดปูตินบอกว่ารัสเซียได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถแก้ไขปัญหาและความท้าทายที่ยากที่สุดในขั้นตอนต่อไปรัสเซียยังจะปกป้องเสรีภาพอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ประเพณีและพัฒนาสถาบันประชาธิปไตยและปกป้องอธิปไตยของตนไม่ยอมให้ใครเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศ 2. ศักยภาพทางทหารของรัสเซียมีความสามารถในการรบเติบโตมากยิ่งขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมากองกำลังนิวเคลียร์นั้นก็ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นมีเรื่องของเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียงหรือว่าไฮเปอร์โซนิกแล้วก็จะมีการประจำการอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 3. การเจรจากับสหรัฐรัสเซียก็เปิดกว้างสำหรับการเจรจากับสหรัฐในประเด็นเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์แต่สหรัฐนั้นมีแต่ความน่าซื่อใจคดตะวันตกเองก็พยายามดึงรัสเซียเข้าสู่การแข่งขันด้านอาวุธ 4. ภัยคุกคามของนาโต้ปูตินระบุว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเสริมกำลังแนวชายแดนทางด้านตะวันตกเนื่องจากมีภัยคุกคามนะครับคือสวีเดนและก็ฟินแลนด์นั้นเนี่ยเข้าไปเป็นสมาชิกของนาโต้นั่นเองรวมถึงเวลานี้ตะวันตกได้ก่อความขัดแย้งในยูเครนตะวันออกกลางและภูมิภาคอื่นๆ 5. ก็บอกว่าเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจเป็นความท้าทายครั้งใหม่ของโลกหลังจากที่กลุ่มบริกนั้นได้รวมตัวกันและตอนนี้เนี่ยครับกลุ่มบริกนั้นก็มี GDP ที่เติบโตกว่ากลุ่มของ G7 ด้วยและก็สุดท้ายนั้นเนี่ยครับปูตินก็บอกว่าปัจจุบันนั้นรัสเซียมี5โครงการระดับชาติโครงการแรกชื่อว่าครอบครัวมุ่งเน้นไปเรื่องของอัตราการเกิดปรับปรุงคุณภาพชีวิตของครอบครัวคนที่มีลูก2เนี่ยครับเยาวชนของรัสเซียและ3บุคลากรจะถูกมุ่งเน้นไปที่การศึกษาและการจ้างงานเพื่อการรักษาอนาคตของประเทศ4นั้นเรื่องของโครงการชีวิตยืนยาวมีเป้าหมายจะเพิ่มอายุไขของคนรัสเซียอย่างน้อย78ปีภายในปี 2030และก็ข้อ5โครงการที่5นั้นก็คือเศรษฐกิจข้อมูลจะมุ่งเน้นไปที่การลงทุนประมาณ 7,000 ล้านรูเบิลในอีก6ปีข้างหน้าครับนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมประเด็นเรื่องที่รัสเซียเนี่ยมีการออกมารายงานนะคะบอกว่าวานนี้หน่วยป้องกันทางอากาศของกองทหารฝั่งตะวันตกของรัสเซียได้มีการทำลายโดรนยูเครนนะคะ48 ลำใกล้กับเมืองคูเปียนส์ในช่วง24 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะซึ่งเป็นการเปิดเผยโดยนายอีวานบิกมาหัวหน้าศูนย์ข่าวของกองทัพนะคะโดยที่บอกว่ายูเครนเนี่ยมีผู้เสียชีวิตมากถึง145 รายในพื้นที่ดังกล่าวนอกจากนี้รัสเซียเองยังได้ยิงรถรบทหารราบแบบ MBP-1 นะคะจำนวน2 คันปืนใหญ่4 กระบอกเจ้าหน้าที่ปืนครก1 ชุดรวมถึงรถบรรทุกอีก2 คันด้วยซึ่งทางด้านของเมืองคูเปียนส์เองก็ถือว่าเป็นเมืองในแคว้นคาคอฟที่อยู่ทางตะวันออกของยูเครนนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับเมื่อสมาชิกสภาภูมิภาคซานิสเตรียในมอลโดวานั้นได้มีมติที่ผ่านมาเรียกร้องให้รัฐสภาของรัสเซียนั้นเนี่ยให้การปกป้องคุ้มครองให้แก่กับซานิสเตรียนะครับจากการถูกกดดันทางเศรษฐกิจของรัฐบาลมอลโดวาที่กีดกันการนำเข้าสินค้าของภูมิภาคเพื่อพยายามทำให้ซานิสเตรียนั้นเนี่ยกลายเป็นชุมชนแออัดพร้อมทั้งเรียกร้องให้ประชาคมโลกนั้นให้ความสำคัญกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ทางด้านรัฐบาลของมอลโดวานั้นออกแถลงการประนามมติดังกล่าวนะครับบอกว่านี่เป็นโฆษณาชวนเชื่อของขบวนการแบ่งแยกดินแดนและยืนยันว่าภูมิภาคซานิสเตรียได้รับผลประโยชน์ร่วมกันมาโดยตลอดจากนโยบายเพื่อสันติภาพและก็ความมั่นคงและการบูรณาการทางเศรษฐกิจของทางการมอลโดวาเพื่อสอดคล้องกับการเตรียมเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปนะครับขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนั้นออกแถลงการยืนยันให้การสนับสนุนอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของมอลโดวาและเรียกร้องให้รัฐบาลมอลโดวาและก็คณะผู้ปกครองภูมิภาคซานิสเตรียหาทางออกร่วมกันอย่างสันติส่วนประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนก็กล่าวหานะครับว่ารัสเซียนั้นกำลังพยายามทำลายเสถียรภาพของภูมิภาคถ้าพูดถึงเรื่องของภูมิภาคซานิสเตรียนั้นเนี่ยครับประกาศแยกตัวออกจากมอลโดวาเมื่อปี 2533 หรือว่า1 ปีก่อนที่จะมีการล่มสลายของสหภาพโซเวียตคณะผู้ปกครอง
ให้เหตุผลเนี่ยครับว่าเวลานั้นเนี่ยมีความกังวลว่ามอลโดวานั้นเนี่ยจะไปรวมชาติกับโรมาเนียนะครับเนื่องจากว่ามีความใกล้ชิดนะครับกับทางด้านเชื้อชาติแล้วก็วัฒนธรรมในขณะที่กองทัพมอลโดวาและกองกำลังของภูมิภาคซาร์นิสเตียเคยสู้รบกันครั้งหนึ่งเมื่อปี 2535 แต่ว่าหลังจากนั้นรัสเซียส่งทหารเนี่ยมารักษาสันติภาพก็เข้าไปประจำการในพื้นที่คือมอลโดวานั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็จะมีซาร์นิสเตียที่อยู่กั้นระหว่างมอลโดวากับทางด้านยูเครนคนในมอลโดวานั้นเนี่ยคือมีเชื้อสายของรัสเซียนะฮะแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนละกลุ่มคนละพวกกับมอลโดวาซึ่งมอลโดวาเนี่ยคนส่วนใหญ่มีเชื้อสายเนี่ยโรมาเนียนะเขาก็เลยแยกแล้วก็ขัดแย้งกันตอนนี้เนี่ยครับเขาก็บอกว่าถูกทางด้านมอลโดวานั้นเนี่ยจำกัดในหลายๆเรื่องเขาก็ไม่พอใจก็เรียกร้องให้รัสเซียนั้นเข้ามาปกป้องคุ้มครองภูมิภาคของเขาครับทีนี้ไปดูเรื่องของความขัดแย้งในฉนวนกาซากันบ้างค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่มีภาพออกมานะคะที่บอกว่าทหารอิสราเอลได้ยิงถล่มพลเรือนขณะที่วิ่งเข้าไปหารถบรรทุกที่มาให้การช่วยเหลือค่ะแล้วบอกว่าดับไปกว่า100รายซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นการเปิดเผยจากกระทรวงสาธารณสุขในฉนวนกาซานะคะที่บอกว่ากองกำลังอิสราเอลทำการยิงใส่ผู้คนที่กำลังรอคอยและไปล้อมรอบรถบรรทุกช่วยเหลือที่เข้ามาแล้วก็ฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไปกว่า104รายบาดเจ็บอีก280รายเนี่ยค่ะที่เห็นเป็นกลุ่มก้อนนี้นะคะคือเป็นคนวิ่งเข้าไปนะคุณผู้ชมแต่ทีนี้ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วงเวียนอันนาบูซีนะทางตะวันตกของกาซาซิตี้ทางทีมแพทย์เองเนี่ยไม่สามารถรับมือกับปริมาณและความรุนแรงของการบาดเจ็บจากผู้บาดเจ็บหลายสิบคนที่มาถึงโรงพยาบาลได้ขณะที่ทางกองกำลังป้องกันประเทศของอิสราเอลหรือ IDF ได้ออกเปิดเผยถึงการสอบสวนเบื้องต้นนะคะแล้วบอกว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการเหยียบกันและถูกรถบรรทุกชนค่ะซึ่งช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลา 4 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นมีรถบรรทุกประมาณ30คันที่บรรทุกความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเดินทางเข้ามาในกาซาซิตี้หลังจากนั้นชาวปาเลสไตน์หลายพันคนก็กรูเข้าไปลุมล้อมรถบรรทุกเหล่านั้นนะคะจนนำไปสู่การแตกตื่นวุ่นวายและรถบรรทุกเนี่ยก็มีการชนแล้วก็มีการทับผู้คนไปด้วยเช่นเดียวกันส่วนทหารที่ประจำการในพื้นที่ได้รับคำสั่งเพียงแค่ให้ยิงปืนเตือนในอากาศและมีคำสั่งให้ยิงเข้าไปเฉพาะที่ขาของคนที่วิ่งเข้ามาหาทหารในลักษณะคุกคามเท่านั้นซึ่งจากการสอบสวนพบว่าทหารได้ยิงพลเรือนไปแค่10คนทางด้านของนายอิมาตาเบนกาวีรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะบอกว่าได้มีการพิสูจน์แล้วว่าการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปที่ฉนวนกาซาไม่เป็นเพียงแต่ความบ้าเท่านั้นแต่ในขณะที่ตัวประกันของเรากำลังถูกควบคุมตัวอยู่ในฉนวนกาซาแต่ยังเป็นอันตรายต่อทหาร IDF ด้วยและนี่คือเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมถึงต้องหยุดส่งความช่วยเหลือเข้าไปซึ่งก็มีการกล่าวถึงนะคะว่าความพยายามหลายครั้งแล้วนะคะที่มีให้กับอิสราเอลแต่หยุดการจัดส่งความช่วยเหลือเข้าไปยังชาวปาเลสไตน์ขณะเดียวกันทางกลุ่มฮามาสเองได้ออกแถลงการระบุค่ะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอาจนำไปสู่ความล้มเหลวของการเจรจาที่มุ่งเป้าไปที่ข้อตกลงหยุดยิงและการปล่อยตัวประกันรวมถึงการเจรจาที่ดำเนินการอยู่นี้ด้วยไม่ใช่กระบวนการที่เปิดกว้างแต่ต้องแลกด้วยเลือดของประชาชนซึ่งอิสราเอลต้องรับผิดชอบในทุกความล้มเหลวของการเจรจาขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนะคะก็กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะบอกว่าสหรัฐเองก็กำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่แต่ก็เชื่อว่าเหตุการณ์ร้ายแรงดังกล่าวนี้น่าจะทำให้การเจรจาหยุดยิงนั้นยุ่งยากขึ้นส่วนในเรื่องของการหยุดยิงชั่วคราวก็อาจจะไม่เกิดขึ้นในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็คือหมายถึงว่าในช่วงนี้นะคะอาจจะไม่เกิดขึ้นอย่างที่เคยคาดการไว้ก่อนหน้านี้แต่ก็ยังคงหวังต่อไปนะคะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฝั่งของโจไบเดนนั้นออกมาบอกว่าการหยุดยิงนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนรอมฎอนนะก็คือ10 มีนาคมถึง 9 เมษายนแต่ว่าการเริ่มต้นขึ้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันน่าจะเริ่มสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ 4 มีนาคมแต่ว่าล่าสุดนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นได้อย่างที่มีการกล่าวอ้างกันก่อนหน้านี้นะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ